ไม่มีอะไรมากวันนี้จะมานี่แอบก่อนเห็นแล้วดีโชว์ปูยักษ์บังหน้านี่แน่นมากพรีเมียมแน่นอนโอเคแค่นี้แหละไข่ใหญ่ไม่เต็ม3 ตัวบายบายนี่ครับรวมแก๊งโค้ง โลเหรอ โอ้โหนี่แหละโอเคนี่แอบอยู่โอเคเดี๋ยวไปร้านบูดำเจตุ้มนะครับนครศรีโอเคบ๊ายบาย